หากใครมีความทรงจำดีๆหรือความทรงจำที่สวยงามผมเองนี่ก็อาจจะเป็นสถานที่หนึ่งที่ผมมีความทรงจำที่ดีและสวยงามครับผมชอบธรรมชาติที่เขียวสดและพื้นครามของน้ำทะเลมันดูกลมกลืนและลงตัวเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจและพักสายตาและเรื่องวุ่นวายจากเมืองกรุงอย่างกรุงเทพมหานครหากใครหลายๆคนสนใจที่จะมาที่นี่นะฮะใช้เวลาเพียงไม่ถึงวันจากกรุงเทพมาประจวบคีรีขันธ์เพื่อพักผ่อนรับโอโซนดีๆและมีพลังบวกกลับไปสถานที่ใกล้เคียงที่อยู่เขาตามล่องไร่ก็จะเป็นหมู่บ้านอ่าวน้อยเขาช่องกระจกและมีสะพานพาหากใครสนใจที่จะไปถ่ายรูปหรือตกหมึกในตอนกลางคืนแล้วหาเวลาว่างของคุณมาเก็บความทรงจำดีๆเก็บไว้สักส่วนหนึ่งและพักผ่อนสมองเปิดใจให้โล่งเปิดโล่งให้กว้างไปกับเราผ่านเลนครับ